วัสดีค่ะหลายคนอาจสงสัยว่า Final Fantasy 16 เป็นอย่างไรบ้างเล่นยากไหมเนื้อเรื่องตึงแค่ไหนวันนี้เราจะมารีวิวความรู้สึกหลังได้เล่นฉบับเดโมเพราะจริงๆแล้วเราเองก็ไม่มี Play 5 นะคะเราเลยแอบมาเล่นที่บ้านเพื่อนพอเล่นเสร็จแล้วเราควรจะซื้อเครื่องมาเล่นเกมกันจริงๆจังๆไหมนะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพกาวนะคะเปิดเกมมาจะต้องเลือกเซตติ้งทั่วไปซึ่งรวมไปถึงความยากที่มีให้เลือก2แบบคือ Story Focus ซึ่งจะเริ่มเกมด้วย Accessory ที่ช่วยให้เกมเพลย์ง่ายขึ้นอีกโหมดคือ Action Focus และเหมาะสำหรับคนที่ถนัดเล่นเกมแอคชั่นนะคะมอสผู้บันทึกประวัติศาสตร์เป็นผู้กล่าวว่าดินแดนวาลิเซียได้รับพรจากแสงของพระแม่คริสตัลและแสงนี้เองช่วยนำทางให้บรรพบุรุษของเราออกจากความมืดแต่สิ่งที่พวกเขาเห็นในแสงสว่างนั้นช่างล่อตาล่อใจความล่อตาล่อใจที่พาเรากลับไปในเงามืดของคริสตัลและการเดินทางของเราจะเริ่มต้นขึ้นเริ่มกันเลยนะคะภาพและเพลงอลังการสุดๆไปเลยเปิดมาก็ต้องสู้เลยหรอเหมือนเราจะเป็นฟินิกซ์และสู้กับตัวอะไรบางอย่างสู้ไปหลบไปนะคะโอเคนี่พระเอกเราจะเริ่มกันแล้วนะคะเนื่องจากวิดีโอนี้เราตั้งใจจะรีวิวความรู้สึกมากกว่าเราเลยจะไม่แปลหรือใส่วิดีโอเต็มๆนะคะ You all know the target. Shiva's dominant. รูปเหมือนว่าเราและทีมมีภารกิจอะไรบางอย่างกับชีวาและโดมิเนนต์นะคะ No one else. Where's the fun in that? How do we even know the girl will be among them? Our kind do not question orders. ตัวละครนี้บอกว่าคนอย่างเราไม่ควรตั้งคำถาม Try to keep that in mind. แล้วพระเอกของเราก็จับรอยสักบนหน้าว่าแต่พวกเราเป็นใครแน่นอนว่าเกมจะเริ่มสอนพื้นฐานตั้งแต่การเดินการหมุนกล้องทั่วๆไปนะคะเราแอบไม่ค่อยชอบหน้าต่างคำอธิบายเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ติดอะไรนะคะ We don't have time for this. All hell is about to break loose. We're just in time. เมื่อถึงจุดหมายแล้วเราจะเจอกับกองทัพด้านล่างกำลังรบกันอยู่เราจำไม่ได้ว่าปกติไฟนอลโชว์เลือดสาดขนาดนี้ไหมนะภาคนี้เราว่าน่าสนใจตรงที่มันมีความมีเดียวัลหรือยุคกลางแบบยุโรปแล้วก็มีความแฟนตาซีแบบการใช้ปืนใหญ่คริสตัลนะคะ
refuse? Did you not pledge your swords to our cause? ช็อตนี้มีความเกรงอดทนมากๆเลย Marshal, the King of Waloed is our guest. And you have His Majesty's answer. Benedictum. ช็อตนี้เราอึ้งนิดนึงเพราะเราเองก็ไม่ได้ตามไฟนอลทุกภาคแต่ปกติแล้วคิดว่าเราไม่เคยเห็นฉากแบบนี้ในไฟนอลมาก่อนนะคะ เรารู้สึกว่าภาค 16 มีความปรับเป็นตะวันตกขึ้นมากเลยนะคะ Is the hair? Or do you think me one of the latter? Wait. Something's not right. ไททันโผล่มาแล้วเราว่าไททันนะถ้าติดขอไปด้วย Titan. So the Daleks finally grew tired of being slaughtered. เสียงแอบกระตุกนิดหน่อยนะคะ สีฟ้าๆนั่นชิว่าไหมนะ And look who's here to greet the bastard. Come on.เปิดเกมมาก็แตะเธอระหว่างพระเจ้า เสียงกระตุกนิดหน่อยแต่ภาพสวยมากเราคิดว่าน่าจะเป็นที่เน็ตเรามากกว่านะคะYou don't get to die here, Wyvern. Move! ในที่สุดก็ได้วิ่งเองแล้วเดโมนี้คาซินเยอะกว่าเกมเพลย์อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะประทับใจพระเอกด่ายับสุด Anytime, Wyvern. I told you before, you do not get to die here. แน่นอนว่าทุกอย่างพังเละเทะนะคะ และตอนนี้เราจะมาย้อนอดีต 13 ปีก่อนกัน Do you yield? Well,
if you're not cut out to be a shield, there's always work for you in the ดูเหมือน stable. ว่าท่านี้เราจะเป็นชิลหรือองครักษ์ให้น้องชายของเรานะคะ ถ้าเทียบกับภาค15ง่ายๆก็คือเราเป็นไกดิโอส่วนน้องชายเราเป็นจะชันนกติดสินะ always looks after me. แต่ทำไมเราเป็นชิลให้น้องปกติพี่ต้องเป็นสถายาทไหมอะ Don't give up now. น้องหมาน่ารัก Let's จุง start again from the beginning. Come, show me your form. ตอนนี้เราจะมาเรียนวิธีต่อสู้เบื้องต้นกันนะคะ เริ่มกันด้วยการโจมตีระยะประชิดซึ่งเราจะต้องกดปุ่มสี่เหลี่ยมซึ่งสามารถทำได้ต่อเนื่องสูงสุด4 ครั้ง Once more, please. ในส่วนเวทมนต์เราจะใช้พลังไฟจากฟีนิกซ์นะคะ โดยเราจะต้องกดปุ่มสามเหลี่ยมเพื่อยิงไฟ ซึ่งเป็นการโจมตีระยะไกล Keep them coming. ต่อไปจะเป็นการหลบด้วยการกด R1 หากหลบได้จังหวะศัตรูจะช้าลงแล้วเราสามารถโจมตีกลับได้นะคะ Not quite. How did you dodge that? I was sure I had you. That was amazing. Nice try. Never take your eyes off your enemy. นอกจากนี้เราจะได้รับ Blessing of Phoenix หรือพรของ Phoenix ซึ่งทำให้เราสามารถใช้ความสามารถ Iconic Feat อย่างท่า Phoenix Shift ซึ่งเมื่อเรากดปุ่ม O เราจะพุ่งประชิดคู่ต่อสู้นะคะ โดยเราสามารถใช้การโจมตีระยะประชิดและระยะไกลระหว่างทำท่านี้ได้ด้วย เราสามารถใช้พอชั่นหรือโทนิกเพื่อเฮีลพลังชีวิตหรือบูสต์พลังได้ โดยเราต้องเลือกใส่ของในเมนูหลักและกดลูกศรบนขวาและล่างเอานะคะ Alright then. ในตอนนี้เราจะเริ่มซ้อมแบบจริงจังแล้ว คู่ต่อสู้จะมีแถบความตั้งใจสีเหลืองๆซึ่งจะแสดงความตั้งใจในการสู้กลับ You can do it, Clive. Just stay calm. หากเราโจมตีคู่ต่อสู้จะเสียความตั้งใจมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อความตั้งใจหมดหลอดเมอร์ด็อกจะติดสแต็กเกอร์นะคะ ดังนั้นเราต้องรีบโจมตีจนกว่าเขาจะตั้งตัวได้ และเราสามารถใช้ R2 และสี่เหลี่ยมเพื่อใช้ท่า Rising Flame ซึ่งเป็นความสามารถ Iconic Ability ที่คลายได้มาจากพรของฟีนิกซ์นะคะ Took my own advice. ซึ่งพลังแบบนี้จะมีเวลาคูลดาวน์ด้วย If you don't protect yourself, Clive, how will you protect me? อันนี้เรานึกว่านางตายแล้วจริงๆแค่สแต็กเกอร์เลยฟันช้าไปหน่อยนะคะ แต่ก็จัดการเรียบร้อยจบการเรียนแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าโจชัวน้องของเราจะมีพลังฟีนิกซ์ที่ช่วยเยียวยาคลายฟ์ได้ Joshua. I was just tired. The Phoenix's flames are a gift. You mustn't waste them. It isn't a waste. My shields look after me. Why shouldn't I? แต่น้องของเราดูมีปัญหาสุขภาพบางอย่างนะคะ You were coughing this morning too. You shouldn't be outdoors. แม่มา Joshua, ทำไมแม่ต้องทำท่าเหม็นด้วยอ่ะ we have discussed this. I'm sorry. Good day to you, Mother. ทำไมแม่เหม็นคลายฟ์ขนาดนั้น Come, Joshua. หรือว่าไม่ใช่แม่จริงๆ Your เพราะ father ผม will be คนละสี expecting us. Lord Murdoch, Your Grace. What a way to treat your own flesh and blood. อ้าวก็แม่จริงนี่ No, it's not his fault. Not everyone can be born the Phoenix. เหมือนแม่จะเหม็นขี้หน้าเพราะพระเอกของเราไม่ได้เป็นฟีนิกซ์นะคะ Lift up your head, girl.
พ่อดูใจดีกว่าแม่มากเลย The capital rejoices at your safe return, Your Grace. War is coming, my boy. We must make ready. ดูเหมือนอาณาจักรของเราจะอยู่ในสภาวะสงคราม Is the situation truly so grave? Come to the throne room. และพ่อเรียกเราไปพบเพื่อคุยเรื่องนี้กันนะคะ Father. Your Grace. เริ่มเมนเควสกันแล้วเรารู้สึกแปลกๆนิดนึงที่เกมแยกบทสนทนาไว้ที่2ที่ Preparation is key. ตัวละครหลักไว้ที่ด้านล่างส่วนตัวละครอื่นไว้ด้านข้างเราเลยต้องมองไปมองมานิดนึงนะคะ They've closed the gates. การเก็บของภาคนี้ง่ายดีนะคะ ของเห็นง่ายเดินไปเฉยๆก็เก็บได้เลย คนนี้มีรอยสักบนหน้าเหมือนเราตอนโตเลย Good as new. Forgive me, Lord Marquess. Pray do not concern yourself with this bungling เป็นทาส cad. แต่มาจากฝั่งไหนเราก็ไม่แน่ใจ Fool! Did I say to speak? เดี๋ยวนะนางไม่ใช่หนึ่งในทีมของเราในอนาคตใช่ไหม It was no trouble. Really. The soldiers will expect the Phoenix to help them. ดูเหมือนฟินิกซ์ต้องช่วยทัพแต่โจโฉก็ไม่มั่นใจว่าสามารถทำได้ Don't worry, Joshua. Father will guide you. เราก็ได้แต่ปลอบว่าพ่อจะช่วยสอนแล้วเราจะปกป้องน้องเอง Always. I know. Thank you, Clive. At the very least, we must secure Drake's breath. จากสถานการณ์ตอนนี้เราต้องไปยึดที่มั่นที่ Drake Breath Crystal, we cannot defend our เพราะถ้าเราไม่ได้รับพรจากพระแม่คริสตัลเราจะไม่สามารถสู้การลุกลานคอนไบรท์ได้นะคะ The Iron Blood will not relinquish it easily. ซึ่งเราน่าจะต้องทำสงครามกับไอรอนบลัดซึ่งเป็นกองทัพอีกฝั่ง We ride for Phoenix Gate โด tomorrow. ยพ่อบอกว่าเราจะเดินทางไปฟินิกเกตพรุ่งนี้เพื่อเป็นรับฟังคำทำนายของบรรพบุรุษตามธรรมเนียมของอาณาจักรเรากัน Am I to go with you? แต่พ่อจะให้เราไปทำภารกิจอื่นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตามมาเพื่อทำหน้าที่ชิลของโจชัวนะคะ Before going to war, we perform the rite จาก of ธรรมเนียม Phoenix ปฏิบัติ Gate แล้วเราต้องทำพิธีที่ฟินิกเกต And only the dominant can และมี enter แต่ the โดมิเนน apparatus เท่านั้นที่ทำได้ดังนั้นพ่อจึงต้องพาโจชัวไปด้วย Oh, to hell with your way! ซึ่งแน่นอนว่าแม่ไม่แฮปปี้เพราะน้องไม่แข็งแรง You think I don't know that? But the boy is also the Phoenix. แต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะน้องเป็นฟินิกซ์นะคะ You can't keep him in swaddling clothes all of his life. Elwyn! Don't worry. Clive will watch over him. พ่อบอกว่าเขาจะไปดูแลปกป้องน้องเองถึงแม้จะอายุแค่15ก็เป็นนักต่อสู้ที่ He's ดี already a fine soldier. และจะเป็นชิลที่ดีอย่างแน่นอน Splendid shield. You see more in him than the Phoenix did. He was rejected, Elwyn. แม่บอกว่าเราไม่ได้รับเลือกให้เป็นฟินิกซ์ก็ไร้ค่าที่จะอยู่ในตระกูลนี้ He is worthless, a man like any other. As am I, my dear. ซึ่งพ่อเองก็แย้งว่าเขาเองก็ไม่ได้รับเลือกเช่นกัน You are the Archduke of Rosaria. แม่เถียงว่าพ่อเป็นถึงผู้ปกครองเมือง You know as well as I do that I only sit upon the แต่ throne พ่อ because มอง my ว่า father เขาได้ was ตำแหน่ง taken นี้ before เพ his ราะพ่อ time. ของเขาเสียชีวิตเร็วเกินไปและเขาแค่ทำหน้าที่รอโจชัวเท่านั้นเอง Warming the seat till Joshua comes of age. You are your father's firstborn son, and you sit upon the throne. All is in its right place. Unlike some, you have not disgraced our noble blood. Without men like Clive to keep us safe, ถ้าขาดคนอย่างใครไปโจชัวก็ไม่รอดหรอกนะคะ blood would long since have graced the gutter. ทำไมแม่ต้องแรงและติดเลทด้วย การเดินทางในเกมนี้จะไม่ได้เดินไปเองแบบภาคที่แล้วนะคะแต่จะเป็นฟาสต์เทเวลไปเลย Keep your eyes open for those goblins. โดยภารกิจของเราก็คือการปราบกอบลินซึ่งก็จะมากับทหารอีก2 คนนะคะ What's your step, my lord? And everything else. ตอนนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเมนูกันนะคะ หน้าจอ Attribute จะบอกค่าสถานะทั่วไป หน้าต่อมาคือไอเทมก็จะบอกไอเทมทั้งหมดที่เรามีรวมไปถึงเราสามารถตั้งค่าว่าจะให้ไอเทมไหนอยู่ปุ่มไหนนะคะ ถัดไปคือ Journal ก็จะบอกข้อมูลเควสหลักรวมไปถึงไซด์เควสที่กำลังทำและทำจบไปแล้ว ต่อไปคือ Gear and Icon แถบนี้จะเกี่ยวกับอาวุธเกราะและความสามารถ Iconic Ability ของเรา อย่างอันนี้เรายังไม่มีของนะคะ
ส่วนเครื่องประดับก็สามารถเลือกได้3ชิ้นก็เลือกตามบูธที่ชอบได้เลยอย่าง Ring of Timely Focus ช่วยทำให้เวลาช้าลงก่อนคู่ต่อสู้ที่เราสามารถหลบได้จากโจมตีส่วน Ring of Timely Evasion ช่วยให้เราหลบการโจมตีอัตโนมัติหากเป็นคู่ต่อสู้ที่เราสามารถหลบได้2อันนี้ใช้ทับกันก็จะเป็นการหลบอย่างเดียวนะคะไม่ทำให้เวลาช้าลงส่วน Ring of Timely Strike ช่วยให้เราสามารถใช้คอมโบโจมตีโดยการกดปุ่มสี่เหลี่ยมปุ่มเดียวและ Ring of Timely Healing จะใช้ Potion โดยอัตโนมัติเมื่อเลื่อนลดลงถึงจุดหนึ่งนะคะต่อไปคือ Ability เราจะเห็นแต้มความสามารถซึ่งเราเอามาอัปเกรดความสามารถได้นะคะอย่างเช่นกด3เหลี่ยมค้างเพื่อเพิ่มพลังไฟกดปุ่ม X กลางอากาศเพื่อเตะศัตรูและกระโดดสูงขึ้นและนานขึ้นเป็นต้นเทียบกับ Hogwarts Legacy แล้วก็เป็นหน้าตาน่ากลัวมากเลยนะคะ With me. คราวนี้จะได้ต่อสู้กันจริงๆแล้วเราว่าการต่อสู้แอบยากเพราะปุ่มโจมตีเป็นสี่เหลี่ยมส่วนปุ่มพุ่งเป็นปุ่มวงกลมซึ่งปกติแล้วเราชินกับการที่ปุ่มวงกลมด้านขวาเป็นการโจมตีมากกว่าในส่วนของที่ศัตรูดรอปเราก็เก็บเองโดยอัตโนมัติก็สะดวกดีนะคะเรามาสังเกตอย่างนึงว่าเราใช้แหวนเพื่อใช้โพชั่นโดยอัตโนมัติซึ่งบางทีเลือดเราลดนิดเดียวเกมก็ใช้แล้วแล้วว่ามันเปลืองพอสมควรเลยโดยเลยเปลี่ยนออกนะคะเมื่อสู้มาเรื่อยๆเราจะเจอกับหัวหน้ากอบลินซึ่งนางจะเรียกมอนตัวใหญ่ออกมา He's invited a friend! On your feet, Sir Wade. Here it comes. ซึ่งแกจะแนะนำให้เราใช้พรจากฟินิกเพื่อทำให้ศัตรูติดสแต็กเกอร์ Founder, that's a swing and a half. Be ready to move when it winds up for another. Tell me twice. Let's try. เมื่อความตั้งใจลดลงคนครึ่งแล้วตัวจะติดสแต็กเกอร์บางส่วนซึ่งทำให้โจมตีง่ายขึ้นพอศัตรูติดสแต็กเกอร์แบบเต็มๆแล้วล้มลงแล้วเราก็สามารถโจมตีได้มากสูงสุดถึง 150%โดยความเสียหายทั้งหมดที่เราทำได้จะขึ้นบนหน้าจอเมื่อศัตรูลุกกลับขึ้นมาสู้นะคะเมื่อศัตรูใหญ่แพ้ก็จะมีฉากจบพิเศษด้วยหน้าจอเลเวลอัพสวยดีนะคะพอเอาชนะมอนตัวใหญ่ได้หัวหน้ากอบลินก็จะวิ่งหนีแล้วก็ต้องวิ่งตามให้ทัน This ends now. What's in there? แล้วมันจะถูกมอนอีกตัวกินแทนแล้วเราต้องสู้กับมอร์เบลซึ่งปกติแล้วมันจะไม่ปรากฏตัวแถวนี้นะคะเล่นไปสักพักก่อนจะโดนดึงก็ต้องทำท่าซีเนมาติกสไตล์หรือการโจมตีแบบอลังการโดยเราต้องกดปุ่มสี่เหลี่ยมให้ทันก่อนเวลาจะหมดลง
สู้ไปอีกสักพักก็จะโดดรอบซึ่งคราวนี้เราต้องทำท่า cinematic evasion หรือการหลบแบบอลังการโดยการกดปุ่ม R1 ให้ทันเวลานะคะ Now for the final push, my lord! His lordship draws his sword. มาถึงฟินิกซ์แก่แล้วทหารก็ต่างชื่นชมที่เราสามารถเอาชนะมอนได้ Screaming straight down a Mormor's gullet. We cannot live. น้องสงสัยว่าทำไมโดมิแนนถึงเกิดในตระกูลของเรา Crystal work their magic through us. และพ่อบอกว่าเราไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่ได้รับพรจากคริสตัล You have been และพลังหลายพันตัวเรา blessed to be a dominant. โดยโจชัวได้รับพรให้เป็นโดมิแนนและใช้พลังไอคอน Our family has been chosen to share. และครอบครัวของเราได้รับเลือกให้ใช้พลังเพื่อช่วยเหลือผู้คน So that is what we must do. They don't believe in me. They believe โจชัวเชื่อว่าคนไม่ได้เชื่อในตัวเขาแต่เชื่อในโดมิแนน My brother the Phoenix, ruler over life and death. isn't fair. และเขาไม่เชื่อว่ายังยุติธรรมเพราะเขาเชื่อว่าเราควรเป็นถูกเลือกมากกว่า I don't have what it takes to lead our เพ people. ราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำได้อย่างไรและไม่แข็งแกร่งมากพอ But you do. แต่เราต่างหากที่เป็นอย่างนั้น Every man has his duty. เราเชื่อว่าทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง Ours was decided long ago. และหน้าที่ของเราถูกเลือกมาตั้งแต่บรรพบุรุษได้รับเลือกเป็นโดมิแนนต์และเป็นผู้ปกครองเมืองโรซาเลีย All to ensure that whenever our nation และเมื่อใดที่บ้านเมืองอยู่ในอันตรายฟินิกซ์จะคืนชีพและพาบ้านเมืองรอดพ้นไปได้ from the flames to drag us back from the brink. The fate of Rosaria sits on the dominant shoulders. It is your duty to bear that burden. และเป็นโจชัวที่ต้องทำหน้าที่นั้น About you. I was born to be your shield. ส่วนเราเองมีหน้าที่เป็นชิลด์และได้รับฟินิกซ์เบลซิ่งหรือพรของฟินิกซ์เพื่อดูแลน้องให้ปลอดภัย Future rulers safe. No matter what. We're under attack. I don't know who they are, but กลางดึกเราโดนกองทัพฝั่งตรงข้ามโจมตี I must get you to safety, Your Highness. และเซอร์เวย์จะมาพาโจชัวหนีไป I'm ready. Follow me, Your Highness. โดยในตอนนี้เราจะเปลี่ยนมาเล่นเป็นโจชัวนะคะ น้องเสกไฟได้ด้วย Are the enemy already inside the castle? I'm afraid so, Your Highness. We must hurry. I have to help them. Everything's on fire. Fall back, Your Highness! Not one of us! No, I must do my duty. น้องพลังโหดมากสมแล้วเขากลับเป็นฟินิกซ์นะคะ สู้มาเรื่อยๆเราจะพบกับเซอร์เทเลอร์จะได้รับบาดเจ็บสาหัส Damn it! His wounds are deep. I can save him. แต่โจชัวใช้พลังของเขาในการรักษา Your Highness, Don't worry, you're going to be all right. เวทได้ยินเสียงกุกกักจากประตู แต่ปรากฏว่าเป็นเราเองนะคะ Clive! Joshua, come here. I will do my duty. ตอนนี้เราเจอกับพ่อแล้วก็ชิว ซึ่งพ่อจะพาโจชัวหนีไป I know. ตอนแรกน้องก็ไม่ยอม แต่เราบอกว่าเราจะทำหน้าที่ของชิวโดยการทวงเวลา Keep father safe. ส่วนน้องก็ต้องทำหน้าที่ของตนและปกป้องพ่อด้วย ตอนนี้จะเหลือแค่เรากับผู้บัญชาการแล้วนะคะ
สู้มาเรื่อยๆจนมาถึงงานข้างนอก Clive, look out! เมื่อเคลียร์หมดแล้วเราจะได้เจอบอสกันนะคะ May I have this dance? He's an Imperial Dragoon. And you are the shield who was blessed by the Phoenix. Not that it will save you! Father? I'm sorry, but that won't be possible. จบการต่อสู้แล้วเราจะพบว่ามีทหารฝั่งอิมพีเรียลแทรกซึมในกองทัพ เราเลยต้องรีบไปหาพ่อกับน้องนะคะ Run, Joshua, run! No! ซึ่งแน่นอนว่าพ่อของเราโดนเก็บเรียบร้อย You must do your duty. You have to keep Father safe. I have to. I had to. Clive, I'm counting on you, Joshua. และโชว์ชัวร์ด้วยการทำฟินิช Kill him! Now! Phoenix. แต่ตอนนี้น้องไม่สามารถควบคุมพลังได้นะคะ The Phoenix! Joshua! Lord Murdoch! His Highness! Joshua! Stop this! He's lost control! I have to do something! I have to save him! No, my lord! Fall back! Clive! Thank you, girl. You saved my life. Get her on her feet and run. Please. Joshua, are you in pain? Not now! Come on! You're his shield! Do your duty! Save him! My lord? ถ้าในนั้นจะมีอะไรบางอย่างปรากฏขึ้น What in the name of... ซึ่งเป็นโรแมนแนนคนที่ 2 ซึ่งตามปกติแล้วเป็นไปไม่ได้ That's impossible. Who are you?
ฉากฟินิกก่อนเปิดเกมนะคะและนอกเหนือจากการยิงและหลบแล้วคราวนี้เราต้องเล็งเป้าด้วย ซึ่งเล็งยากมากเราแทบยิงไม่ถูกเลยด้วยซ้ำNo! Stop it! Take your hands off my brother! Help me! Help me, Clive! Joshua! Stop it! Stop it! I swore I would protect him! Please! Please! Stop it! Murderer. I'll kill you! I'll fucking kill you! Quite a mess that monster made. Damn เช้าวัน shame รุ่ง about ขึ้น the หลังจากที่ Phoenix, ทุกคนเสียชีวิต but แล้วทหารฝั่งอิมพีเรียลจะมาตรวจดู ดูเหมือนมอนสเตอร์จะทำลายทุกอย่างและน่าเสียดายที่ฟีนิกซ์เสียชีวิต Oh, my condolences, Your Grace. Is there aught we can do? Haven't you done enough, Captain? Joshua was my world, and now he is gone. I can only pray there will be a place for me in the world his radiance seeks to create. นอกจากแม่จะทรยศแล้วนางดูไม่เสียใจที่น้องตายเลยสักนิด I see. อย่างไรก็ตามดูเหมือนเราจะไม่ตายนะคะ
The rubble must have protected him from the worst of the flames. Shall we take him prisoner? No need for that. Kill him. ตอนแรกแม่ตั้งใจจะฆ่าเรา Wait. As my husband never tired of telling me, he is a fine soldier. แต่เปลี่ยนใจส่งเราไปเป็นทหารทาสในกองทัพแทน The Imperial front line. All in its right place. Take this one. Chin up, lad. You're going to be a soldier. Joshua. จบไปแล้วนะคะสำหรับเดโมเนื้อหาค่อนข้างหนักพอสมควรเลยหลังจากจบแล้วเราจะปลดล็อกความท้าทายพิเศษ Iconic Challenge ขึ้นมาที่เราจะสามารถเล่นเป็นไคลฟ์ในปัจจุบันพร้อมพลังที่มากขึ้นนะคะวิดีโอนี้ยาวสุดๆไปเลยเราคิดว่าเนื้อเรื่องภาคนี้ค่อนข้างเข้มข้นดราม่าและกระชากอารมณ์สุดๆในส่วนการต่อสู้เรายังไม่ค่อยชินปุ่มเดี๋ยวจะมาลองเล่นความท้าทายในคราวหน้าและดูพลังเต็มๆของไคลฟ์กันนะคะขอบคุณที่รับชมวิดีโอและพบกันใหม่ตอนหน้านะคะขอบคุณค่ะ